ถ้าเป็นผมโดดแล้วปล่อยทำไว้ปล่อยให้ของคุณตั้งเกี่ยวพี่บดเนี่ยอ๋อนี่เกี่ยวนี่เฮ้ยระวังหัวหัวนี่ไงจะไปหายก่อนเย็ดดูเกี่ยวนั่นรอเลยเย้ตัวใหม่ให้ตกมาอีกให้เกพี่เข้าไปตู้กุดเอารอเชิญนะ